เดินแล้วค่ะร้องเพลงเนื่องในวาระดิถีนะคะของปีนี้นะคะก็มีความสุขมากที่เพื่อนสละโสดไปแล้วคนหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าครั้งหน้าก็คงจะเป็นตัวเองบ้างร้องเพลงสิร้องเพลงเลยค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นเพื่อนอ้อมคนหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะวันนี้ชวนน้องชายมาหาน้องชายก็ดีใจกับเพื่อนนะคะก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆวันนี้สวยมากดีใจมากดีใจเพื่อนค่ะอันนี้เพื่อนเลิฟหน้าต่อไปก็บินตรงมาจากเชียงใหม่นะครับมางานอ้อมโดยเฉพาะเพราะว่าอ้อมคือเพื่อนที่ผมรักมากที่สุดก็คือคบตั้งแต่สมัยประถมนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เพื่อนคนนี้สละโสดครับขอให้มีความสุขมากอย่าร้องนี่จะคือเหตุการณ์ของวันเด็กไอ้กับผมเร่งมั่งตานะครับนะพ่อแม่พี่น้องต่างหลายนะครับนะมาวันนี้นะครับมาปลอมหน้าปลอมตาเปิดพี่น้องๆนะครับเดี๋ยวจะหาที่ลงไม่ได้สิก็แสดงความยินดีกับคุณชื่ออะไรนะอรพันธ์สร้างแก้วนะครับคุณนางนะครับนางอรพันธ์สร้างแก้วนะครับจงใจอันนั้นจงใจนั่นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับครับดีใจมากครับเหมือนกับแต่งงานด้วยตัวเองเลยอะไรเดียก็เพื่อนแต่งก็อยากแต่ง อยากแต่งบ้างได้กล่าวไว้ได้แต่ใบเหรอได้แต่ใบไม่ได้ดอก ไม่ได้ดอกไม้ก็มีความสุขมากๆค่ะค่ะก็ยินดีด้วยแล้วก็ถึงไม่ได้ดอกไม้ก็เดี๋ยวจะตามไปเร็วๆนี้ผมเป็นซุปตานะครับก็ยินดีที่เพื่อนมีความสุขนะครับก็ขอมีความสุขตลอดไปแต่ก็อยากมีเจ้าสาวกับเขาบ้างแต่กำลังหาอยู่มากับเพื่อนครับดีใจหลานได้แต่งงานดีใจมากแม่ดีใจที่ได้ลูกดีๆแบบนี้อ้อมเป็นเด็กที่ดีของแม่ตื่นตันใจมากที่อ้อมมีความสำเร็จในชีวิตในวันนี้แม่ดีใจก็รู้สึกดีใจที่มาถึงวันนี้ได้อ้อมเป็นเด็กที่กตัญญูต่อพ่อแม่อ้อมเป็นคนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นส่วนอื่นนั้นก็รู้สึกว่าอ้อมเป็นเด็กที่พูดไม่ยากคือเขารู้หน้าที่ของเขาทุกอย่างก็รู้สึกภูมิใจและขอบคุณครับเป็นงานที่มีความทั้งดีใจทั้งภูมิใจทั้งคือผมเป็นเจ้าภาพให้ด้วยนะฮะก็ยังโชคดีที่เจ้านายก็มาเป็นประธานให้แล้วก็งานวันนี้ก็รู้สึกจะดีเกินที่คาดเอาไว้นะฮะก็ทำให้มีความสุขไปพร้อมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยครับมีความภูมิใจมากก็เจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้ก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็น่ารักทั้งคู่นะฮะก็ญาติที่มาร่วมงานก็เยอะนะฮะจนบางญาติบางทีไม่ได้เจอกันนานแล้วก็จะมาเจอในงานนี้ฮะทั้งที่นึกไม่ถึงว่าจะได้เจอก็ทำให้งานวันนี้เป็นงานมงคลที่
นับว่ามีความสุขมากนะฮะมีความสุขมากแทนเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ ดีใจค่ะดีใจเพราะอ้อมเป็นคนดีเป็นเด็กน่ารัก แล้วก็เบิร์ดเขาก็เป็นเด็กวาดเราสอนง่าย เป็นหลานที่อยู่ในโอวาทแล้วก็มาเจอกับอ้อมเขาก็เป็นคนใจเย็นเป็นคนน่ารักดีก็ดีอ่ะดีใจ ขอให้ลูกมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จกับงานการในเรื่อง พี่โอมงานแต่งงานพี่โอมขอให้มีความสุขมากๆนะขอให้รักกันนานๆกับพี่เบิร์ดนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะพี่โอมรักพี่โอมที่สุดเลย ยินดีด้วยนะครับอ้อมพี่เอมมี่ไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นทั้งอ้อมและเบิร์ดอยากให้อ้อมและเบิร์ดเนี่ยมีอะไรตอนนี้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีอะไรต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำมีปัญหาก็ต้องปรึกษากันคุยกันจะได้หาทางออกหาทางแก้ได้ทุกปัญหามันมีทางออกครับผมใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับผมแล้วก็มีหลานให้พี่เอกอุ้มเร็วๆนะครับขอบคุณมากครับ เซอร์ไพรส์